านที่คุณได้ขึ้นรถแล้วอ่ะเลยได้ขึ้นเร็วมันไล่กันดีจังไอ้2 คันเนี่ยแหมคู่กัดครับคู่กัดนี่ครับตัวจี๊ด Isuzu FR 240 Turbo Intercooler คันนี้ครับสิงห์ไฮเทคครับแต่เขาใช้เครื่อง260ครับไม่มีเทอร์โบคันนี้เขี่ยปั๊มมานิดๆหน่อยๆครับเรามาดูเป็นไงครับอากาศวันนี้ 37 องศา อ
เทอร์โมมิเตอร์ในตัวด้วยแอร์ธรรมชาติครับแดกนิดหน่อยไม่ค่อยร้อน เรามาดูรถไถกันต่อสายซิ่งครับ KS 115ไล่จิ้มดากโตต้าครับไดนาโอ้ไปแล้วทำถึงนี่เลยตามมาเฮ้ย นี่แหละ โซ่ร่วงแล้วครับพี่ปอ นี่ครับ โอ้อะไรเนี่ย แรงขนาดเลย นี่ครับหน้าตาคนขับ ยกน้ำเสร็จแล้วลงไปเกาะโซ่ด้วยครับ โซ่ร่วงแล้ว พี่ปอสายโหดครับ พี่ปอสายโหด แม่เกะกะต้นไม้จัง ผลงานพี่ปอครับผลงานพี่ปอ เดี๋ยวพบกันตอนต่อไป